ครับสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปลายเมื่อสุขคนนวจะเป็นทางฟังไทยฟังลาวกับทางเขมรพี่น้องสบายดีไม่เอาบางปะโอนกรุบคณีน้องขยมขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้ผ้าพี่ผ้าน้องมากินตำซั่วขับปุ้นคือเก่าพี่น้องที่ยังบอกตำซั่วเนี่ยเนาะเผ็ดๆสวงๆพี่น้องเบิ่งพุ่นใส่พริกมาโปะๆคือเก่าพี่น้องมีไข่ลูกเป็ดมากินนำด้วยพี่น้องไข่ห่างๆอันนี้เป็นอีหยังวะหมูแท่งกรอบทุกคนเนี่ยพี่น้องผมอยากสั่งกับกดสั่งสื่อเนี่ยปากกาสีเหลืองทั้งลางนี่เนาะทั้งลุมนี่แหละไปอยากสั่งกับสั่งเนาะไปมาแบบจุกๆนี่กินไปในละครึ่งนึงพี่น้องเพิ่นให้มาหลายแห้งพี่น้องพักแกมมิสะอมเด้อเป็นนี้นะชะอมน้ำพี่น้องชะอมทางกรุงเทพสิมีน้ำเลยพี่น้องเลยแต่ถ้าเป็นชะอมเชียงใหม่บ่มีน้ำแต่ว่าน้ำมันอ่อนดีนะพี่น้องนะบ่ได้ปักมือได้ดีเนี่ยอ่อนพอดีกินมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันไข่ห่างๆตัวอ่อนพอดีกินพี่น้องเบอร์2เนี่ยพี่น้องหอมเพื่อแตกบ่ได้เปิดพัดลมพี่น้องจับร้านเผ็ดสวงหยอดงามพี่น้องลืมแคบหมูพี่น้องแคบหมูติดมันกินแล้วติดใจกรอบก็แพ้กันพี่น้องชะอมหย่อนงามซื้อมาทราบอ่ะพี่น้องมีใส่ซอนใส่จ่อมด้วยพี่น้องเด้อ
ที่ตีได้สกปรกกันวะหลงหมักเนาะคนเขาเนาะยังก็ปวดใจเขาปุ่นคือเก่าเขาปุ่นเงินล้านพี่น้องทีนี้ง่ายปลาน้ำบ่มีปากมือไหมโอ้ยปากมือเลยพี่น้องนี่บูสกินกำยังเกี่ยวตำสมพี่น้องกินเลนกระแสบเนาะเอิญพ่อเอิญแม่เอิญพี่เอิญน้องมากินกันพี่น้องสั่งมาหลักกะเอิญพี่เอิญน้องเอิญพ่อเอิญแม่มากินกันมันถุงใหญ่ทายจะกินโมเอิญกับแบ่งคนขางบานขางเชื่อนเนี่ยกินกันในซุ่มซ่อนเอิญซุ่มซ่อนมากินเปิดโทรทัศน์เกินกับเบิ้งแล้วกินไปด้วยกันพี่น้องรสชาติเป็นไงสำหรับคนที่ไม่เคยกินไม่เค็มหวานนิดๆกรอบเนื้อความมันแล้วก็หอมเหมือนหมูหอมหมูทอดกับข้าวได้เลยกรอบมั้งกรอบอยู่อร่อยชาอมที่รักเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเผ็ดจะได้เชฟพี่ก่อนไข่ห่างพี่น้องไข่ลูกเป็ดไข่ลูกเป็ดแซ่บ
ให้ดูอันนี้มันแข็งพี่น้องไข่ขาวเขาเป็นไข่ด่างเนาะมันสีแข็งๆนะกลืนไม่ค่อยได้กินแต่กะซีนอนแบบนี้อ้วนตายเลยนะกินแต่กะนอนลาพี่น้องไปลากันไปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ได้ลากันไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเลยบายบายเนื้อ